ดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาดามทีชาแนลกับติ้งกนิกาบายพูนสินการ์เด้นนะคะวันนี้ค่ะติ้งจะพาคุณผู้ชมมาพบกับเทพเจ้ามอนสเตอร่าค่ะเหล่ามอนสเตอร่าเทพแบบนี้ทั้งหลายนะคะเราไม่ได้หาดูกันได้ง่ายๆค่ะพอดีวันนี้ติ้งจะเข้ามาที่ฟาร์มตัวเองเพื่อที่จะเข้ามาตัดขยายพันธุ์พวกเขาอะนะคะเนื่องจากว่าเขามีความสมบูรณ์มากพอได้มาเห็นแล้วก็เลยคิดว่าเก็บคลิปเอาไว้สักนิดนึงดีกว่าค่ะก่อนที่เราจะทำการตัดขยายพันธุ์นะคะก็เลยจะเก็บรูปสวยๆเอาข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเจ้าเทพเจ้ามอนสเตอร่าพวกนี้นะคะมาให้คุณผู้ชมดูค่ะเจ้ามอนสเตอร่าพวกนี้นะคะจัดอยู่ในกลุ่มมอนสเตอร่าหายากค่ะหายากถึงหายากมากนะคะทั้งมีลักษณะของการด่างและไม่ด่างนะคะยิ่งมีความแปลกจากพวกพ้องเดิมมากแค่ไหนค่ะมันยิ่งทำให้ราคาเนี่ยอัพขึ้นสูงขึ้นนะคะอันเนี้ยเรามาคุยกันในลักษณะแลกเปลี่ยนเพื่อไว้ประดับความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะว่าเขามีแบบนี้กันจริงๆเนาะเช่นแบบว่าไม่ใช่มีแค่กระเป๋าแบรนด์เนมหรือมีแค่นาฬิกาแพงๆที่เป็นนักสะสมเขาเก็บกันแบบนั้นนะคะต้นไม้ก็มีเช่นกันค่ะเนื่องจากว่าความผิดแผกแตกต่างของพวกพ้องของเขาเนี่ยค่ะยิ่งเยอะแค่ไหนก็จะทำให้ตัวราคาเนี่ยมันเยอะค่ะเราก็เลยอยากมาแลกเปลี่ยนความรู้นะคะในลักษณะของการสนทนาแบบนี้นะคะราคาต้นไม้พวกนี้ค่ะเป็นหลักแสนขึ้นทั้งนั้นค่ะนะคะแล้วแต่คือเรียกว่านับใบขายยิ่งใบเยอะยิ่งลายแปลกนะคะหรือว่ามีความหายากมากแค่ไหนอะค่ะก็จะทำให้ราคาของพวกเขาแพงขึ้นมากๆแล้วใครราคาที่จะซื้อต้นไม้พวกนี้ไปอะคะมันมีคนอยู่2กลุ่มนะคะที่จะซื้อต้นไม้พวกนี้คือถ้าหากคุณผู้ชมเป็นแบบว่าเราเลี้ยงไว้เพื่อสวยงามเป็นงานอดิเรกอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยค่ะเนาะเขาก็จะไม่มาล้างสวนเขาก็จะไม่สนใจต้นไม้แบบนี้แต่ก็จะมีคนอยู่2กลุ่มก็คือเป็นพวกนักสะสมคืออะไรที่หายากอะไรที่มีน้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องมียิ่งการที่มีน้อยและมีความต้องการสูงเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้ราคาแพงพวกนักสะสมก็จะใฝ่หานะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นนักขยายพันธุ์หรือเป็นนักธุรกิจค่ะนักขยายพันธุ์หรือนักธุรกิจนะคะเขาจะสะสมต้นไม้พวกนี้ค่ะเพื่อที่ไปขยายพันธุ์เมื่อเขาทราบอยู่แน่นอนแล้วว่าความต้องการของตลาดกับปริมาณต้นไม้เนี่ยมันไม่เพียงพอค่ะมันไม่บาลานซ์กันมันก็ทำให้ราคาของพืชกลุ่มพวกนี้ค่ะมีราคาแพงมีราคาสูงมากๆนะคะเมื่อเขาสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้มันก็มีผลกำไรอะค่ะอันนี้ก็คือเขาก็คุ้มที่จะลงทุนในราคาหลักแสนหลักหลายๆแสนนะคะเสร็จแล้วทีนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะในกลุ่มพวกมอนสเตอร่าค่ะเป็นไม้เดิมเนี่ยค่ะเป็นถิ่นกำเนิดมาจากบราซิลนะคะบราซิลเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเอาต้นไม้ออกมายากมากๆแล้วเนี่ยนะคะด้วยความยากแล้วเนี่ยจากการแบบว่าอิมพอร์ตไม้เข้ามาเนี่ยนะคะมันก็ทำให้ตัวของเขาเป็นตัวที่มีราคาแพงนะคะแล้วยิ่งตัวที่มีความหายากมากๆเนี่ยก็ยิ่งจะทำให้มีราคาสูงและเป็นที่ต้องการนะคะถึงแม้ว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ด่างอะไรเนี่ยนะคะเราก็จะเรียกกันว่าตัวนี้เป็นสปีชีส์ของเป็นตัวเขียวนะคะเป็นสปีชีส์ของบราซิลค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะในภาษาวงการต้นไม้เราก็จะเรียกเขาว่าเจ้ามอนกระดูกค่ะต้นนี้ราคาดุเดือดเลือดพล่านค่ะบอกเลยว่าคือติ้งจะไม่ระบุราคาไปนะคะว่าต้นนี้300,000 400,000 500,000อะไรเงี้ยคือเราบอกเลยว่าทุกต้นตรงนี้เป็นแสนหมดนะคะก่อนที่เราจะตัดขยายพันธุ์เราเก็บสภาพความสวยงามของเขาเอาไว้ก่อนค่ะมอนสเตอร่าค่ะไม่ได้มีเฉพาะตัวใบใหญ่ๆนะคะเจ้าตัวเล็กๆพวกนี้เขาก็เป็นมอนสเตอร่าเหมือนกันค่ะตัวนี้ก็คือภูฉลุที่พวกเรารู้จักกันนะคะนี่ค่ะแดดลงเห็นไหมคะแดดลงพอดีเลยภูฉลุพวกนี้ค่ะเดี๋ยวติ้งจะทำซูมเฉพาะเป็นต้นๆให้ดูอีกทีนึงนะคะตามท้องตลาดค่ะถ้าหาว่าเป็นไม้พอร์ตสีเขียวๆนี่นะคะเขาก็จะมีราคาอยู่ประมาณหลัก10แค่นั้นนะคะ10 20 30อะไรแบบนี้นะคะแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นตัวด่างเนี่ยค่ะอันนี้คือการด่างเกิดจากการกลายพันธุ์นะคะการที่เราจะทำให้ต้นไม้ด่างเนี่ยไม่สามารถทำได้เองนะคะคือเกิดจากการกลายพันธุ์การผิดปกติของยีนของเขาเท่านั้นนะคะก็เหมือนกับช้างเผือกค่ะ
คือคุณผู้ชมคิดง่ายๆเลยช้างเผือกเป็นของหายากเจ้าพวกนี้ก็หายากเหมือนกันแบบเดียวกันเลยค่ะเมื่อเกิดการกลายพันธุ์เนี่ยนะคะเขาก็ทำให้มีราคาที่สูงอันเนี้ยต้นเนี้ยค่ะเขากลายจากต้นเขียวมาเป็นด่างขาวแล้วพอติ้งตัดไปตัดมาติ้งก็ได้ด่างเหลืองออกมาจากต้นเดียวกันของแม่ด่างจากแม่ด่างขาวเนี่ยค่ะติ้งมีแม่ต้นเดียวนะคะมีแม่พันธุ์ต้นเดียวก็คือเป็นแม่พันธุ์ที่เป็นด่างขาวนะคะพอตัดไปตัดมามันก็เกิดตาที่มันเพี้ยนเป็นด่างสีเหลืองเดี๋ยวติ้งจะค่อยๆสไลด์ให้ดูทีละต้นนะคะซูมให้ดูทีละใบแล้วก็จะอธิบายไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆนะคะเรามาเริ่มกันที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะเอาเป็นว่าใช้เรียกน้ำย่อยก่อนนะต้นนี้คือมอนสเตอร่าอัลโบค่ะตัวนี้เขาจะเป็นลักษณะของการด่างขาวค่ะแล้วก็ลำต้นเขาก็จะเป็นลำต้นเลื้อยนะคะเดี๋ยวเอาลำต้นให้ดูนะคะนี่ประมาณนี้นะคะนี่เขาก็จะเลื้อยตัวนี้ราคายังไม่สูงค่ะรีติ้งเห็นมันสวยสมบูรณ์ก็เลยหยิบมาฝากก่อนค่ะเขาก็จะมีถ้าตัวเลื้อยเนี่ยค่ะที่ติ้งมีก็คือจะมีอยู่3ลายก็คือมีลายอัลโบคือด่างขาวแล้วก็มีด่างเหลืองก็คือตัวนี้ค่ะออเลียให้ดูเป็นตัวนี้นะคะออเลียนางกล้วยแกเห่าอีกแล้วนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งมอนมิ้นค่ะพอดีตัดไว้ก็มันยังไม่ฟื้นก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะคะเป็นตัวเลื้อยแต่เป็นลายมิ้นค่ะค่ะมาเริ่มกันจริงๆแล้วจ้ะตัวนี้ก็คือมอนสเตอร่าออฟบิคัวค่ะเห็นเขียวๆอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าเทพเจ้ามอนสเตอร่าอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเลยละจ้ะราคาเขียวนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะเมื่อก่อนซื้อกันเล็กๆจิ๋วๆเป็นแหนก็ต้องมี 7-8 หมื่นนะคะค่อยๆไล่ดูขึ้นมาเลยค่ะเขาก็จะเป็นไม้ลำเลื้อยลักษณะแบบนี้นะคะแต่ความเก๋ความเลิศของนางมันก็อยู่ตรงนี้ละจ้าดูค่ะอันนี้ใบอ่อนนะคะดูเส้นใยใบอะค่ะใบเขาเหมือนจะขาดแต่ว่าก็จะมีตำแหน่งที่แบบว่ามีเส้นใยที่มาเชื่อมกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วยิ่งโตเนี่ยนะคะขอบใบก็จะเล็กลงรูก็จะย่อยกว้างขึ้นแบบนี้ค่ะความเก๋ของนางอยู่ตรงนี้ค่ะอันนี้เป็นไม้มาจากทางประเทศติ้งจำไม่ผิดน่าจะเป็นเปรูนะคะตัวนี้สวยตัวต่อมาตัวนี้ก็คือเจ้ามอนสเตอร่ากระดูกไก่ค่ะอันนี้คือฉายาของเขานะคะจริงๆแล้วเขาเป็นมอนสเตอร่าที่มีถิ่นกำเนิดมาจากแถบประเทศบราซิลค่ะเป็นตัวหายากเป็นตัวแรด้วยความที่ว่าประเทศบราซิลเนี่ยค่ะเขาเป็นประเทศที่มีกฎหมายห้ามเกี่ยวกับการส่งออกพันธุ์พืชนะคะค่อนข้างเข้มงวดนะคะเพราะงั้นการที่จะได้ต้นไม้ไม่ว่าจะซื้อมาในลักษณะของจากฟาร์มต่างๆค่ะก็จะเป็นเรื่องยากในการที่จะทำใบอนุญาตส่งออกมาซื้อขายกันนะคะก็เลยทำให้ตัวนี้โดยธรรมชาติเนี่ยก็มีจำนวนน้อยอยู่แล้วการที่เราจะเอามาขยายพันธุ์หาสายพันธุ์มาก็ยิ่งเป็นเรื่องยากค่ะตัวนี้นี่คือเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะคะที่ติ้งพยายามจะเก็บมาหลายปีแล้วนะคะก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็เลยไปแอบสอยมาจากคุณโอ๊ตอะค่ะคุณโอ๊ตไวกุลนะคะใครอยากได้ไปตามหานางเอาเองค่ะของพี่ไม่ขายค่ะของพี่เก็บอย่างเดียวนะคะลูกสาวเต็มตัวรับลูกค้าเลยนะคะโอเคจ้ะอันนี้ค่ะเขาก็คือมอนสเตอร่าอะดาโซเนียค่ะตามปกติที่เราไปซื้อกันตามตลาดนะคะเหมือนกันเลยต้นเขียวๆก็คือ10-20 บาทอะไรแบบนั้นค่ะแต่ต้นเนี้ยเลข0มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะอีกนิดนึงเนื่องจากว่าเขามีความด่างค่ะการด่างนี้นะคะเราไม่สามารถกำหนดให้เขาด่างได้เขาด่างจากการกลายพันธุ์จากการตัดอะค่ะทีนี้ของติ้งอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเราได้ต้นด่างมา1ต้นซึ่งเป็นต้นแม่ด่างขาวแบบตัวนี้ค่ะเสร็จนี้พอเราตัดขยายพันธุ์ไปมันก็เกิดความเพี้ยนจากต้นแม่ต้นเดิมอะค่ะจาก1ตอเนี่ยค่ะตอหนึ่งก็ให้หน่อมา2หน่อหน่อหนึ่งเป็นด่างขาวอย่างนี้เหมือนแม่เดิมกับอีกหน่อหนึ่งก็คือเกิดความเพี้ยนนะคะเป็นด่างเหลืองขึ้นมาค่ะเนี่ยนะคะต้องตามดูตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะดูสีตรงนี้นะคะสีตรงนี้คือสีเขาจะไม่เหมือนกันลองเทียบดูนะคะทีนี้ด่างขาวเนี่ยค่ะ
สีมันก็จะใสกว่าสว่างกว่า แต่ว่าการเลี้ยงดูค่อนข้างยากกว่าการเบิร์นการไหม้ของใบการเกี่ยวกับแสงแดดอะไรเงี้ยคะก็ค่อนข้างควบคุมยากถ้าหากว่าอากาศสวิงนิดนึงหรือแสงแดดร้อนวันไหนแบบว่าแค่ความเข้มของแสงเพิ่มขึ้นจากแสงอาทิตย์ในแต่ละฤดูกาลนะคะไม่เท่ากันปุ๊บใบเขาก็จะไหม้ส่วนเจ้าสีเหลืองนี่ก็คือเลี้ยงดูค่อนข้างง่ายกว่าค่ะเลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่ค่อยเบิร์นไม่ค่อยไหม้ไม่ค่อยงองแงค่ะอันนี้ก็คือมอนสเตอร่าอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นมอนสเตอร่าด่างซึ่งเป็นลายด่างมิ้นท์นะคะเป็นกลุ่มตัวใหญ่อะค่ะดูลำช่วงนี้นะคะตัวนี้เป็นตัวที่เขาไม่ได้เลื้อยอะนะคะไม่เหมือนพวกออเลียนะไม่เหมือนพวกอัลโบออเลียนะคะดูความเป็นมิ้นท์เขาค่ะเขาด่างไม่เหมือนไทยคอนสเตเลชันยังไงคะความที่ว่าเขาด่างไม่เหมือนไทยคอนสเตเลชันก็ตรงที่ว่าดูสิคะเขามีสีเขียวแล้วก็ด่างเปิดขึ้นมาเป็นเนื้อทรายๆอะค่ะการด่างของเขาไม่ได้ด่างเป็นประไม่ได้ด่างเป็นปลื้นแต่ด่างลักษณะที่ว่ากระจายสีเขียวขาวอะทั่วกันทั้งใบนะคะตรงส่วนไหนที่แบบเป็นเขียวก็คือเขียวจริงๆเนี่ยค่ะนี่คือลักษณะเด่นของมอนสเตอร่ามิ้นท์ค่ะอันนี้เป็นแม่พันธุ์ต้นไม้นะคะที่เราเตรียมตัวจะตัดอันเนี้ยเราเป็นลักษณะของอย่าไปสนใจกับราคามันมากเพียงแค่ว่าติงอยากเล่าให้ฟังว่ามันมีของแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าเอามาแลกเปลี่ยนการนำมาแชร์กันมาเล่าสู่กันฟังในลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นกันว่าของแบบนี้มันมีในตลาดวันหลังเราไปเจอต้นนี้เราจะได้ไม่สงสัยว่าทำไมมันแพงอะไรมันเป็นเพราะอะไรราคามันถึงไม่เหมือนกันนะคะโอเคตัวนี้ค่ะก็เป็นมอนสเตอร่ามิ้นท์เหมือนกันค่ะแต่มีลักษณะด่างพิเศษก็คือเป็นฮาล์ฟมูนค่ะลักษณะการด่างของเขาก็จะเป็นครึ่งใบค่ะตัวนี้มา2ใบแล้วนะคะอันนี้เป็นหน่อค่ะถ้าหากว่าเราโชคดีนะตัวนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร่ามิ้นท์อีกเบอร์หนึ่งที่จะเป็นเบอร์ที่เป็นด่างลักษณะของการด่างครึ่งใบค่ะจริงๆตัวแม่ของเขาเนี่ยค่ะเขาก็เริ่มอันนี้คือหน่อของต้นนี้นะคะต้นแม่เขาก็เป็นฮาล์ฟมูนมาแล้วเริ่มมาแล้วแต่นี้แม่เขาก็ยังมีการสลับไปสลับมาบ้างบางครั้งเขาก็ด่างครึ่งบางครั้งเขาก็ด่างแหว่งไม่เต็มครึ่งอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าต้นลูกเนี่ยตอนเนี้ยเท่าที่ดูเนี่ยเป็น2ใบแล้วค่ะเห็นไหมคะตรงส่วนที่ขาวเนี่ยค่ะเขาก็จะต้องมีสีเขียวเป็นลายกระจายอยู่ในเนื้อใบอะค่ะตัวนี้ถ้าหากว่าโชคดีนะคะก็ขอให้เป็นอย่างนี้ทุกใบละกันค่ะจะได้มีอะไรตื่นเต้นเอามาอวดกันในโอกาสต่อไปอีกจ้ะอันนี้เป็นมอนสเตอร่าไวท์ค่ะเป็นนางเอกของสวนอีกตัวหนึ่งนะคะมอนสเตอร่าไวท์ที่เบอร์ที่ของติ้งเนี่ยค่ะเกิดจากการตัดมอนสเตอร่ามิ้นท์นะคะตัดแม่มิ้นท์แล้วลูกเขาออกมาขาวจนเผือกต้นนี้การเลี้ยงดูหนักหนาสาหัสเอาเรื่องเหมือนกันค่ะเพราะว่าอันเนี้ยติ้งไม่เคยให้ลูกน้องทำเลยนะไม่เคยให้ใครดูแลเลยเนื่องจากว่ารายละเอียดเขาเยอะต้องคอยเปลี่ยนกระถางใส่ปุ๋ยรดน้ำฉีดยาคอยดูทิศทางลมให้เขาอย่างเงี้ยค่ะคือต้นไม้ถ้าหากว่าเขามีความด่างมากนะคะการดูแลเอาใจใส่อะค่ะมันก็จะต้องมากเพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะลองดูค่ะมอนสเตอร่าไวท์ตัวนี้นะคะใบอ่อนเนี่ยค่ะตัวนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะคะใบใหม่กับมีสีเข้มกว่าใบเก่าอะค่ะดูค่ะลองเทียบดูจะมองเห็นไหมยิ่งใบแก่มากขึ้นเท่าไหร่สีขาวก็จะเปิดมากขึ้นเท่านั้นซึ่งกลับกันกับพวกไม้ด่างตัวอื่นๆนะคะไม้ด่างตัวอื่นที่สีไม่นิ่งก็คือใบอ่อนจะมีสีขาวและใบแก่จะมีสีเขียวเพิ่มขึ้นแต่ตัวนี้ก็คือใบอ่อนจะมีสีเขียวแล้วเมื่อแก่สีเขียวจะจางลงสีขาวจะเปิดมากกว่าค่ะลองเทียบดูค่ะเห็นไหมคะสีตัวนี้กับสีตัวนี้กับสีตัวนี้ขาวลงมาอีกเห็นไหมคะเพราะงั้นความสวยของเขาก็คือเขาค่อยๆไล่สีลงมาค่ะเป็นยังไงบ้างคะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นแม่ไม้ที่สมบูรณ์แล้วในฟาร์มของเรานะคะ
เราก็เลยเอามาถ่ายให้ดูเท่านี้ก่อน เพราะว่าเจ้าแม่ไม้ต้นอื่นๆก็จริงๆแล้วยังมีลายอีกเยอะแยะมากค่ะมอนสเตอร่ามีเป็น10-20 ลายค่ะมีความหายากต่างๆกันไปอีกนะคะ มีโอกาสเดี๋ยวติ้งจะเอามาให้ดูเรื่อยๆมาอัพให้ดูเรื่อยๆนะคะคิดว่าหลังจากนี้งานติ้งก็คงจะยุ่งมากๆเลยก็เลยรีบทำคลิปเก็บสะสมไว้อาจจะห่างไปสักพักหนึ่งค่ะแต่ทันทีที่พอจะแบ่งเวลาหาเวลามาให้คุณผู้ชมแบบได้ดูต้นไม้แปลกๆกันได้นะคะจะรีบกลับมาทำให้ค่ะหลังสิ้นเดือนนี้ส่งออกจะเริ่มเปิดแล้วนะคะก็เลยจะทำให้งานติ้งยุ่งมากๆนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะสำหรับการติดตามในวันนี้ถูกใจหรือไม่ฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ติ้งด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ